รงนี้เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์เนี่ยของกวานพะเยานะครับมีป้ายบอกว่าแอลพะเยาม่วนใจนะครับนี่นะครับภาพกวานพะเยายามเย็นนะครับตอนนี้เวลาประมาณ5:05 นาทีนะครับตะวันน่าจะตกดินอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับบรรยากาศสวยงามมากครับพอดีฝนตกมา2-3 วันนะฮะอากาศเลยดีมากคาดว่าเดือนหน้าเนี่ยฮะคงจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับลำละ20 บาทนะครับเวลา15 นาทีนะครับวันนี้บรรยากาศกำลังดีนะครับตะวันเลยจะตกแล้วที่นี่กวานพะเยานะครับน้องจะเป็นเรือหาปลานะครับตรงนั้นเดี๋ยวผมไปดูเป็นเรือหาปลาของชาวประมงนะครับมีหนุ่มสาวมีนักเรียนนะฮะมาขี่เรือกันเล่นนะครับนี่เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์เนี่ยของกวานพะเยานะครับมีป้ายบอกว่าแอลพะเยาม่วนใจนะครับเป็นรูปเจดีย์กลางน้ำนะแล้วก็มีพญานาค2 ข้างนะครับฉากหลังจะเป็นดอยหนอกนะครับวันนี้หน้าหนาวบรรยากาศจะดีมากลอยกระทงก็จัดที่นี่นะครับปีนี้ไม่ทราบว่าจะจัดหรือเปล่านะครับลอยกระทงก็15 ค่ำที่จะถึงนี่นะครับตรงนี้จะเป็นอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมืองนะครับเป็นผู้ก่อตั้งจังหวัดพะเยานะครับ ต
นี่นะครับภาพกวานพะเยายามเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ5:05 นาทีนะครับตะวันน่าจะตกดินอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับบรรยากาศสวยงามมากครับพอดีฝนตกมา 2-3 วันนะฮะอากาศดีมากคาดว่าเดือนหน้าเนี่ยฮะคงจะเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ